แบงค์ว่างเปล่าได้ขอข้อมูลหน่อยดิครับเอาอะไรครับพี่ยาริสที่เปิดตัวใหม่เนี่ยพรีเมียมกับพรีเมียมเอสต่างกันยังไงครับก็เดี๋ยวชมกันเลยครับด้านหลังนะครับสปอยเลอร์ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์ของตัวพรีเมียมแต่ถ้าเป็นพรีเมียมเอสจะเพิ่มความยาวของสปอร์ตเข้ามานะครับผมแล้วก็จะมีชุดตกแต่งกระจกด้านหลังอีก2ชิ้นเพิ่มมาตรงนี้ฮะครับผมโอเคสำหรับตัวพรีเมียมเอสแล้วภายในอะครับภายในด้านในเลยครับก็ครับสำหรับภายในตัวพรีเมียมจะเป็นยังไงบ้างครับไปดูฮะภายในพรีเมียมนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนัง2สีนะครับจะเป็นสีน้ำตาลเข้มกับสีดำนะครับผมแล้วก็เดินตกแต่งด้วยด้ายทองนะครับให้ความสปอร์ตเรียบหรูนะครับคล้ายๆกับตัวพรีเมียมเอสนะครับผมส่วนตัวพรีเมียมเอสนะครับส่วนตัวพรีเมียมเอสภายในนะครับเป็น2สีทรงสปอร์ตนะครับแดงตัดดำครับลวดลายเป็นแบบรังผึ้งนะครับแล้วราคาครับราคาแตกต่างกันประมาณ 15,000 บาทครับผมสำหรับตัวพรีเมียมและพรีเมียมเอสสิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับสรุปเลยนะครับสิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับสปอยเลอร์ด้านท้ายยาวขึ้นตรงสปอร์ตนะครับผมและดีไซน์เพิ่มเข้ามาที่กระจกหลังนะครับผมบอกภายใน2สีนะครับทูโทนนะครับสำหรับความแตกต่างตัวพรีเมียมและพรีเมียมเอสนะครับผมฝากติดตามในช่องของ Facebook โนต้าบางกอกและ YouTube โนต้าบางกอกนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ